เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรตั้งราคาวาดรูปเท่าไหร่นี่มันปัญหาโลกแตกสำหรับนักวาดเลยนะเนี่ยถ้าเสนอราคาแพงเกินไปก็กลัวเขาจะไม่จ้างแต่ถ้าน้อยเกินไปมันก็ไม่ได้อะไรเลยนะซึ่งบีก็เคยโพสต์ถามราคาให้คนมาถ่ายว่าภาพนี้น่าจะราคาเท่าไหร่คำตอบก็มีหลากหลายเลยและเพราะคำถามที่หาคำตอบยากนี่แหละวันนี้พี่เลยจะมาแชร์ไอเดียในการหาวิธีการตั้งค่าราคาวาดรูปของเราฟังดูยิ่งใหญ่มหัศจรรย์ดีเหมือนไอเทมโดเรมอนเลยซึ่งต่อจากนี้เป็นต้นไปตัวเลขมันจะเยอะมากๆถ้าใครฟังไม่ทันก็กดสโลว์หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ย้อนกลับมาฟังซ้ำๆทีละนิดได้นะโอเคไปรู้จัก2สิ่งแรกกันก่อนเลยนั่นก็คือต้นทุนในการวาดของเรากับราคาตลาดก่อนอื่นมาเริ่มต้นด้วยต้นทุนในการวาดก่อนตอนนี้ให้ทุกคนหยิบกระดาษปากกาออกมาแล้วลิสต์ออกมาพร้อมกันนี่คือสิ่งที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพหรือนี่อาจจะเรียกว่าค่าครองชีพก็ได้เพื่อที่จะให้มีชีวิตอยู่รอดเราต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างลองมาลิสต์ไปพร้อมกันอันดับแรกเนี่ยคือ Fixed Cost ค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ต่อเดือนแน่ๆเรียกง่ายๆว่าตรงนี้คือปัจจัย4ที่เราต้องใช้ในการดำรงชีวิตแต่ละวันอย่างค่ากินสมมติตีง่ายๆวันละ200 บาทเดือนนึงก็จะตก 6,000 บาทต่อมาค่าเช่าบ้านค่าหอพักที่อาศัยอยู่ค่ายาค่าวิตามินโรคประจำตัวค่าหนี้กยศใครผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนอะไรอยู่ทั้งหมดเนี้ยให้คิดเป็นต้นทุนในการใช้ชีวิตอยู่นะซึ่งรายเดือนเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายชัดเจนแน่นอนตั้งเก็บเอาไว้เป็น Fixed Cost ก่อนต่อมาคือส่วนที่เรียกว่าต้นทุนผันแปรส่วนนี้ยืดหยุ่นได้ขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้เยอะหรือใช้น้อยของเราในแต่ละเดือนตัวอย่างก็เช่นค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่ามือถือค่าจิปาถะของเล่นของสะสมหนังซื้อบ้างประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพค่าเน็ตฟิกค่าช้อปปิ้งบีตีต่อเดือนเอาไว้ให้ตกประมาณ 3,000 บาทเอาทั้งหมดทั้งต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปรมารวมกันรวมทั้งสิ้น1เดือนเนี่ยบีจะมีค่าใช้จ่าย 17,000 บาทคุณพาช่วยนี่เรามีค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยนี่ขนาดตีคร่าวๆเองนะช่างสวนทางกับอัตราค่าแรงขั้นต่ำของประเทศนี้จริงๆต่อจากนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับอุปกรณ์การทำงานก่อนอื่นให้เข้าใจกันก่อนว่าอุปกรณ์การวาดรูปเนี่ยเป็นสิ่งที่เราซื้อทีเดียวแล้วก็เก็บเอาไว้ใช้ได้นานซึ่งส่วนมากสายวาดรูปเนี่ยก็จะเป็น iPad คอมพิวเตอร์สิ่งเหล่านี้เนี่ยอายุการใช้งานแล้วก็ค่าเสื่อมของมันเนี่ยตกคร่าวๆประมาณ5 ปีถึงจะต้องเปลี่ยนรุ่นสักทีนึงถ้าถนอมใช้เนี่ยก็อาจจะใช้ได้นานมากกว่านั้นนะแต่ด้วยเทคโนโลยีณตอนนี้เนี่ยมันมักจะบังคับให้เราต้องเปลี่ยนรุ่นกันทุกๆ4-5 ปีอยู่แล้วฉะนั้นตีเลข5กว้างๆไว้ก่อนจากนี้ไปเราจะคำนวณทุกอย่างเป็นรายเดือนตามค่าครองชีพรายเดือนที่เราทำเอาไว้เมื่อกี้1 ปีมี12 เดือนเพราะฉะนั้น5 ปีเนี่ยก็จะตก60 เดือนนั่นเองเราก็จะเอาค่าใช้จ่ายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่า iPad ค่าคอมพิวเตอร์เหล่านี้เอามาหาร60เพื่อให้เป็นค่าใช้จ่ายต่อเดือนรวมค่าซอฟต์แวร์ต่างๆซึ่งพอรวมทั้งหมดออกมาแล้วเนี่ยตกต่อเดือนของ B เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายกลุ่มอุปกรณ์การทำงานด้านวิชาชีพวาดรูปเนี่ย 1,116 บาทต่อเดือนจากนั้นเอาทุกอย่างมารวมให้หมดเลยเราจะคิดต้นทุนการใช้ชีวิตจริงๆและว่าการประกอบอาชีพเป็นนักวาดเนี่ยมีต้นทุนค่าใช้จ่ายในชีวิตเท่าไหร่ซึ่งพอ B รวมออกมาแล้วเนี่ยทั้งหมดสำหรับ1 เดือนของ B ก็คือ 18,116 บาทนี่ยังไม่ทันได้เริ่มงานเลยชีวิตก็มีค่าใช้จ่าย18,000แล้วค่ะโอเคพักหายใจกันแป๊บหนึ่งเราได้ค่าใช้จ่ายต่อเดือนมาแล้วจากเนี้ยเราจะมาคำนวณค่าแรงกันว่าตัวเรามันมีค่าแรงต่อชั่วโมงเท่าไหร่เพราะว่าปัจจัยหลักสำหรับการคิดราคาค่าวาดก็คือผลงานชิ้นนั้นเราจะต้องใช้เวลาในการทำเท่าไหร่ก็ให้คูณค่าแรงของเราเข้าไปที่ต้องคิดแบบนี้เพราะว่างานวาดแต่ละชิ้นเนี่ยใช้เวลาในการทำงานไม่เท่ากันสิ่งที่จะต้องคิดขั้นแรกก่อนที่จะรับงานหรือคิดราคาก็คืองานชิ้นนั้นใช้ระยะเวลาในการทำงานเท่าไหร่กี่ชั่วโมงเพราะเราต้องเอาแรงของเราเนี่ยไปจัดสรรเวลาในการทำงานสมมติว่าเป็นภาพนี้แล้วกันบีอาจจะต้องใช้เวลาในการทำงานถึง16 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จเอามาประเมินเป็นการตั้งค่าราคาเบื้องต้นของผลงานชิ้นนี้ซึ่งราคาที่จะใช้ก็คือตัวเลขที่เราหามาจากค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพของเราเมื่อกี้นี่แหละเราจะเอามาซอยเป็นชั่วโมงว่าตก1 ชั่วโมงการทำงานเรามีต้นทุนในการทำงานเท่าไรอย่างตัวบีเองที่เป็นฟรีแลนซ์ full time ถ้าทำงานเหมือนมนุษย์เงินเดือนที่ทำงานวันละ8 ชั่วโมงมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์เวลาในการทำงานจริงก็จะมี22 วันเอาค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเรามาหารจำนวนวันทำงานและชั่วโมงการทำงาน B ก็จะได้ค่าแรงต่อชั่วโมงคือชั่วโมงละ102 บาทแล้วพอได้ขั้นต่ำค่าแรงรายชั่วโมงของเราแบบนี้เนี่ยก็เอามาคูณจำนวนชั่วโมงของงานที่ประเมินไว้ว่าจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่อย่างอันนี้คือ16 ชั่วโมงงานของ B ที่ควรจะตั้งราคาต่ำสุดนะเพื่อไม่ให้เข้าเนื้อไม่ให้ค่าแรงตัวเองถูกลดทอนลงไปคือ 1,632 บาทนั่นเองแต่ในการตั้งราคาจริงมันต้องเป็นเลขกลมๆและก็อยากจะแนะนำว่าให้บวกเพิ่มไปอีกสักนิดนึงนะ 3% 5% อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในอนาคตยังต้องเสียภาษีสมมุติเป็น 5% ไปเลยราคามันเลยจะไปแตะที่ 1,713 บาทนี่เลยจะเป็นราคาขั้นต่ำสุดสำหรับการตั้งราคาวาดรูปงานชิ้นนี้ของเราถึงตอนนี้ทุกคนก็น่าจะมาคิดพร้อมกันแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยตลอดมันนี่เราตั้งราคาสูงไปหรือต่ำไปนะซึ่งจะบอกตรงนี้ว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้มีตายตัวหรือว่าวางได้เป๊ะๆสำหรับใครเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเราว่าอยากจะอัพมูลค่าของราคาภาพนี้ขึ้นไป
เท่าไหร่หรือเรียกง่ายๆว่าชีวิตมันก็ต้องมีกำไรมันก็ควรจะได้เงินมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำหน่อยจะได้มีเงินไปเก็บออมทำอะไรต่างๆไม่งั้นชีวิตมันก็ดูน่าสงสารเกินไปนะเพราะเอาจริงๆคนเราก็ไม่สามารถทำงานตามตารางที่วางไว้เป๊ะๆได้หรอกมันก็ต้องมีป่วยมีเจ็บมีอะไรกันบ้างเป็นเงินสำรองเผื่อในอนาคตว่าถ้าหากว่าเฮ้ยเกิดอะไรที่ไม่แน่นอนขึ้นมาเงินขาดช่วงไปหรือมีเหตุจำเป็นต้องรีบใช้เงินด่วนมันก็จะได้มีเงินสำรองเก็บออมเอาไว้ทำอะไรอย่างอื่นเงินฟาร์มเก็บไว้เยอะเป็นสิ่งที่อุ่นใจที่สุดอย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจอันนี้การันตีเลยเพราะฉะนั้นฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าควรตั้งราคาภาพนี้เท่าไหร่ตั้งให้สูงกว่าขั้นต่ำสุดของค่าใช้จ่ายที่เราจำเป็นต้องใช้อาจจะ1,800 1,900 2,000 บาทอะไรอย่างนี้ซึ่งบางคนถ้าหากว่ามีทักษะดีเนี่ยภาพนี้อาจจะมีมูลค่าตั้งขั้นต่ำอยู่ที่ 2,500 ลูกค้าก็ยอมจ่ายก็ได้ซึ่งวิธีอัพมูลค่าของงานให้ลูกค้ายอมจ่ายได้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันวันหลังไม่งั้นมันจะยาวมากเลยหรือรวมไปถึงวันนี้ถ้าใครตั้งราคาแล้วได้ราคาเรทที่น้อยมากๆไม่พอใช้เราก็จะต้องกลับมานั่งคำนวณว่ามีส่วนไหนที่เราสามารถลดทอนค่าใช้จ่ายลงได้บ้างต้นทุนค่าแรงของเราเนี่ยมันก็จะได้ถูกลงอาจจะต้องตัดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบางอย่างที่เป็นต้นทุนผันแปรออกไปไหมค่า Netflix ค่าเติมเกมค่าน้ำค่าไฟอะไรที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดรวมไปถึงอีกอย่างคือถ้าเรามีทักษะที่ดีบางทีบี้อาจจะไม่ต้องใช้เวลาถึง16ชั่วโมงในการทำภาพนี้บี้อาจจะเก่งและมีความสามารถมากพอในการทำแค่8ชั่วโมงก็เสร็จก็ได้ภาพนี้ก็เลยจะมีต้นทุนค่าแรงของบีแค่800 กว่าบาทเท่านั้นเองซึ่งถ้าหากว่าบีขายภาพนี้ได้ 3,000 4,000 5,000 บาทโหคิดดูว่ากำไรมันจะเยอะขนาดไหนซึ่งในส่วนของกำไรนั่นน่ะทุกคนก็ควรจะนำเอามาเก็บไปเป็นเงินเก็บหรือจะเอาไปทำเป็น passive income อะไรต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญก็คืออยากให้ทุกคนคำนวณต้นทุนของตัวเองเป็นแล้วมองออกจริงๆว่าส่วนไหนที่เราสามารถตั้งราคาได้ครอบคลุมกับค่าใช้จ่ายของเรามากที่สุดเพราะถ้าเราสามารถแจกแจงต้นทุนและค่าใช้จ่ายของเราได้เนี่ยลองขยับนั่นนิดเปลี่ยนนี่หน่อยจะได้มองออกว่าถ้าสมมติเราลงทุนซื้ออุปกรณ์ใหม่ที่มันดีกว่าเดิมแล้วประหยัดเวลาในการทำงานบางทีเนี่ยมันช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็กลายเป็นว่าประหยัดต้นทุนในการทำงานของเราได้ด้วยนะแต่ทุกคนลืมอะไรไปหรือเปล่าตอนต้นคลิปเรายังพูดถึงอีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือราคาตลาดอย่างที่บีบอกไปว่าบีอาจจะตั้งราคาภาพนี้เนี่ยอยู่ที่ 3,000 4,000 5,000 ตามใจบีแต่สุดท้ายอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญและต้องคำนึงก็คือราคาตลาดของตอนนั้นนะมันจะสามารถขายได้ราคา 3,000 4,000 5,000 บาทจริงหรือเปล่าเพราะไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะยอมจ่ายราคานี้เหมือนกับที่เราต้องการซึ่งบางครั้งถ้าเราตั้งราคาสูงเกินไปคนที่จะซื้อก็อาจจะมีน้อยมากๆหรือไม่มีเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องคำนึงคืออย่าลืมไปมองดูด้วยว่าคนอื่นเขาคิดราคากันที่เท่าไหร่ถ้าเราตั้งราคาน้อยเกินไปเนี่ยก็อาจจะอัพราคาขึ้นมาให้ใกล้เคียงกับเขาได้แต่ถ้าสูงเกินไปเราก็ต้องมีข้อดีอะไรบางอย่างที่เอามาชดเชยให้ผู้ซื้อเนี่ยยอมจ่ายเพิ่มเช่นอาจจะเป็นเอกลักษณ์ทางลายเส้นของเราหรือทักษะที่มีแต่เราเท่านั้นที่มีใครฟังมาถึงตัวนี้แล้วยังสามารถฟังจนจบได้โดยไม่ปวดหัวมีไหมสรุปทั้งหมดนั้นก็คือถ้าใครกำลังมีปัญหาตั้งราคาวาดรูปแล้วมูลค่าได้น้อยไม่พอกับค่าใช้จ่ายก็อาจจะต้องทำงานให้เร็วขึ้นพัฒนาทักษะให้ดีขึ้นหรือยอมเพิ่มจำนวนการทำงานในแต่ละวันบางทีมันอาจจะต้องเกิน8ชั่วโมงหรือลดวันหยุดแต่ละสัปดาห์ให้น้อยลงรับงานให้มากขึ้นแต่จริงๆก็อยากจะให้ทุกคนมีเวลาพักนะเพราะสุดท้ายมันจะส่งผลต่อสุขภาพภายหลังซึ่งอันเนี้ยแล้วแต่ความยืดหยุ่นแล้วก็การจัดสรรเวลาของแต่ละคนเลยเพราะฉะนั้นทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าต้นทุนของแต่ละคนมันไม่ได้เท่ากันเลยการจะมาฟันธงว่าภาพหนึ่งเนี่ยตั้งราคาที่เท่านี้ดีไหมพี่คะทุกคิดราคาแพงไปหรือเปล่าก็ให้ลองใช้วิธีนี้เนี่ยมาคำนวณจุดที่เราสามารถรับได้ควบคู่กับการดูราคาตลาดด้วยว่าคนอื่นเนี่ยเขาตั้งราคากันประมาณเท่าไหร่หรือว่ามีจุดไหนไหมที่เราจะเก็บไปเป็นข้อได้เปรียบมากกว่าคนอื่นเราอาจจะบริการดีตอบแชทไวแก้งานได้หลายรอบซึ่งปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ที่จะทำให้บวกมูลค่างานของเราให้มากขึ้นได้หรือให้มีคนกลับมาจ้างงานเราได้เรื่อยๆเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันอีกยาวมากเอาเป็นว่าใครที่ไม่มีแนวทางในการตั้งราคาของตัวเองเนี่ยลองใช้วิธีของบีดูก็ได้นะและถ้าใครมีไอเดียดีๆในการตั้งราคาเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะ